พี่น้องกินเขากันครับคำเตือนคลิปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ13 ปีขึ้นไปอาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ต้องใช้จักรยานในการรับชมผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า13 ปีควรได้รับคำแนะนำเล็กน้อยครับพี่น้องนี่พาออกมาตกปลาครับมาเบิ่งไม้ยิ่งปลาคอใหญ่พี่น้องแกะมาไม้นี่ก่อนครับนี่ก็มากับดอก10Kลอยครับผมกับคัน SMS คือเก่าครับเหยื่อก็เป็นเหยื่อไซส์แบนพี่น้องเหยื่อมีหลายตัวครับนี่ก็มาลองเบิ่งครับพี่น้องวันนี้วันหยุดครับพอดีมีโอกาสมายังไงกับฝากติดตามนะครับผมไปครับหมานวันนี้มีช็อตเด็ดบอลไปครับผมเรียบร้อยครับผมเรียบร้อยเรียบร้อยครับพี่น้อง1 แต้มครับ1 แต้ม FK 100เยอะสายแบนพี่น้อง7 เส้นเรียบร้อยครับผมวันนี้แต้ม1 แล้วใส่ขีด2 ขีดเนี่ยพี่น้องดอก FK 100ครับครับผมได้ที่ตามต่อครับผมประมาณนี้ครับ
ครับพี่น้องรอเบิดมือละไอปลาตัวเดียวครับผมไปยืด3 หม่องพี่น้องไอปลาตัวเดียวลมแห้งร้ายครับตกหยากร้ายหิวเข่าแล้วครับไปหาเฮ็ดแนวกินกันครับเตานี้ไปนะโอ้ยางเกลือนอนพี่น้องอากาศลมหนาวครับปลาช่อนย่างเกลือลมแห้งครับนั่งหอมพี่น้องนั่งหอมนิ้วเขาเป็นทันครับ
เรียบร้อยพี่น้องสุกแล้วนิ้วเขาแล้วครับนิ้วเขาแล้วไปครับผมพี่น้องกินข้าวกันครับปลาน้ำแข็งมือชีพเลยปลาเลยนะลูกน้ำหนึ่งนี่ไหน